หรือว่าเก็บแบบดิจิทัลก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะฮะแต่ว่าเวลาออกไปใช้จริงๆในสภาพแวดล้อมของบ้านเราเก็บในกระดาษก็เป็นอันที่เราใช้แล้วคอมมอนกว่านะฮะยกตัวอย่างแบบเก็บข้อมูลตัวนี้มีข้อดีหรือข้อเสียยังไงบ้างแน่นอนเราไปเก็บเราก็มักจะชอบที่จะเขียนชื่อนามสกุลผู้ป่วยเพศเป็นยังไงอายุเท่าไหร่วันเดือนปีเกิดมาตรวจวันไหน VA เป็นเท่าไหร่ refraction เป็นเท่าไหร่ตรวจดูแล้วเลนเป็นยังไงฟันดัสเป็นยังไงอันนี้โอเคยังมีคนใส่หน้าแล้วเราทำยังไงให้ดีขึ้นมันมีจุดที่เราพัฒนาได้ตรงไหนบ้างสมมุติลองดูอันนี้เก็บข้อมูลคล้ายๆกันดีกว่าหรือแย่กว่าเรื่องเบสิกง่ายๆเลยนะฮะสมมุติว่าเช่นชื่อหรือนามสกุลนะฮะเขียนอย่างนี้เขาก็เขียนต่อกันนะฮะสมมุติว่าเราชื่อวัฒนีเย็นจิตก็เขียนไปแล้วเราเป็นคนไทยเราก็จะพอรู้นี่คือวัฒนีต้องเป็นชื่อเย็นจิตก็ต้องเป็นนามสกุลนะฮะเกิดไปตรวจในภาคเหนือมีชาวจีนตั้งแต่ยุคอะไรเก่าๆอยู่นะฮะชื่อลี้คิมพวงอย่างนั้นชื่อลี้เป็นชื่อหรือเป็นนามสกุลนะฮะแต่เขาก็จะบอกว่าอันไหนบอกชื่อนามสกุลมาสิคะเขาก็จะบอกว่าชื่อลี้คิมพวงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีช่องการเก็บให้มันชัดเจนว่านี่ชื่อนะนี่นามสกุลนะมันก็ช่วยความถูกต้องของข้อมูลมากขึ้นนะฮะอะไรที่จะต้องมาเขียนว่าเป็นเพศชายบางคนก็เขียน M บางคนก็เขียนชอช้างบางคนเขียนว่าชายอะไรอย่างนี้ทำให้มันติ๊กซะได้ไหมนะฮะมันก็จะชัดเจนขึ้นอันนี้เป็นต้นนะฮะเพราะว่าเวลาเราเอาข้อมูลพวกนี้ไปโดยส่วนใหญ่เวลาเราจะไป analyze เราก็ต้องมีใครเป็นคีย์ข้อมูลเข้าสู่ระบบนะฮะพอทำอย่างนี้คนไปคีย์ข้อมูลก็ง่ายขึ้นเยอะนะฮะเราจะเห็นการทำ case record form บางแบบนะฮะเขาเตรียมแบบนี้เอาไว้เลยนะฮะซึ่งไอแบบสมมติเพศเนี่ยเพศชายหญิงเนี่ยบางทีเราเห็นแบบเก็บข้อมูลข้างขวาสุดของมันจะมีไอตรงนี้มาด้วยว่าเซ็ก M เท่ากับ1 F เท่ากับ2อะไรเตรียมเอาไว้บางคนก็ไม่ใส่เข้ามาในแบบเพราะว่าเราเตรียมไว้อีกอันหนึ่งแต่ว่าคนที่จะไปคีย์ข้อมูลจะรู้แหละนะฮะแบบนั้นก็แล้วแต่พวกนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียแต่พอเราเตรียมอะไรแบบนี้ไว้ปั๊บเนี่ยในการถ่ายทอดข้อมูลเข้าไปสู่ฐานข้อมูลแบบดิจิทัลมันก็จะดีขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆในการไปทำในทางทำเตรียมนะฮะก็จะเป็นแบบเปเปอร์ก็ได้หรือเป็นดิจิทัลก็ได้นะฮะเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบที่ simple ถ้าเราดีไซน์เซอร์เวย์ที่ simple อันนี้ผมยกไอตัวแบบเก็บข้อมูลแบบ wrap survey เขาก็จะพยายามทำให้มัน simple มากเลยก็คือ1คนไข้1หน้าเรียบร้อยจบเสร็จในนี้นะฮะเรามาดูข้อมูลวิธีที่เราเก็บตอนที่เราสำรวจตาบอดระดับชาติเมื่อปี 2006 ของพี่วัฒนีเราก็มีความ ambitious ความทะเยอทะยานสูงมากเลยเราอยากจะเก็บนู่นนี่นั่นมากเลยนี่หน้า1มีเหล่านี้หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5หน้า6หน้า7หน้า8ไปอีกหลายหน้านะฮะแล้วแถมเราบอกว่านอกจากเก็บข้อมูลเบสิกอย่างนี้ยังไม่พอเราอยากจะเก็บข้อมูลกรอโคม่าด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในโปรแกรมกรอโคม่าก็มีเก็บข้อมูลโกนีโอนอะไรไปอีกเยอะแยะเลยนะฮะเสร็จแล้ววิธีการเซอร์เวย์ใหญ่เราก็เก็บเยอะเซอร์เวย์เล็กเราก็เก็บน้อยเวลาเราไปคิดจริงๆต้องนึกถึงไม่ใช่เราเป็นฝ่ายวางแผนแล้วฉันจะเอาข้อมูลพวกเธอเป็นคนทำเธอก็ไปเก็บมาอย่างนั้นเพราะถ้าเยอะไปแล้วไม่เตรียมผู้ไปเก็บก็เก็บเพี้ยนแบบที่ให้ดูเมื่อเช้า
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไปเก็บพอไปเก็บแล้วเราก็จะ transfer ข้อมูลมาสู่ฐานข้อมูลแบบดิจิทัลนะฮะผมก็เล่าในแบบที่ผมชอบเอาไว้ก่อนผมชอบทำเป็นตัวเลขบางคนผู้ชายก็เขียนว่า M หรือใครชอบภาษาไทยบางทีก็เขียนว่าชอช้างนะฮะไอโปรแกรมสถิติหรือแม้แต่โปรแกรม Excel สามารถจัดการกับไอเรื่องพวกนี้ได้หมดนะฮะแต่ทำไมผมชอบตัวเลขเพราะตัวเลขเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันจัดการอะไรได้เยอะถ้าเกิดงานนี้เป็นงานสำคัญเวลาผม enter ข้อมูลผมก็ทำ enter ข้อมูลที่เราเรียกว่า double entry นะฮะพอ double entry ปุ๊บผมก็จะมีฟิลอันนี้เช่นเป็นpresenting VA ตาขวาแล้วผมก็แบ่งเกรด1แปลว่าอย่างนี้2แปลว่าอย่างนั้นไปหมดละนะฮะ enter ครั้งที่1แล้วก็ presenting VA ตาขวาซึ่งคนคีย์อีกคนหนึ่งมา enter กันผมก็เอาไฟล์2ไฟล์นี้มาต่อกันนะฮะพอมาต่อกันแล้วเรียง record เบอร์ให้ตรงกันปั๊บด้วยความที่มันเป็นตัวเลขผมก็จะสามารถเอาฟิลนี้ลบฟิลที่ลงข้อมูลซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ไปดูผลที่แสดงในฟิลอีกอันหนึ่งที่คำนวณมาละถ้าเมื่อไหร่มันเป็น0หมดแปลว่าลงข้อมูล2อันตรงกันเมื่อไหร่ไม่เป็น0ผมไปเช็คข้อมูลอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายหลายคนมาถามผมว่าอาจารย์เวลาเราจะ double entry เรามีโปรแกรมอะไรที่จะต้องไปช่วยไหมสำหรับผมเนี่ยวิธีการง่ายๆแบบนี้บางทีเราประยุกต์อะไรง่ายๆพวกนี้ใช้ไม่ต้องไปหาโปรแกรมวิลิสมาละแล้วเวลาเราไปเซอร์เวย์โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ต้องการใช้ descriptive statistic หาค่าเฉลี่ยหาค่าโหมด mean median ซึ่งง่ายโปรแกรมทุกโปรแกรมทำได้หมดนะฮะอันนั้นก็จะเป็นวิธีนะฮะพอเราเตรียมพร้อมในเรื่องของการเก็บข้อมูลลงข้อมูลปั๊บเนี่ยเรานึกภาพต่อไปด้วยว่าแล้วเราเอาข้อมูลนั้นมาใช้อย่างไรในเคสอันนี้เป็น VA ตาขวา presenting อันนี้เป็น refraction เสร็จแล้ว VA ตาขวานะฮะแล้วก็มีตาซ้ายถามว่าในเคสตรงเนี้ยอยู่สัก10 ลายมี blinding กี่ลายถ้าเบอร์1แปลว่า20 เบอร์2 20 30นะฮะผมก็ระบายสีแดงๆไว้ให้ละนะฮะแต่แล้วเราก็มาดูว่าเวลาเราเอาข้อมูลไปใช้ในงานของเราต้องคิดให้สารตะตั้งแต่ต้นว่าไอตัว VA เราจะเอา presenting VA คนนี้อีกข้างหนึ่ง20 30อีกข้างหนึ่ง no light perception คนนี้เราจะนับว่า blind หรือคนนี้เราจะนับว่าไม่บลายเราต้องชัดกับตัวเองตั้งแต่ต้นถ้าไอคนนี้คงบลาย2ข้างละนะอันนั้นเป็นอันนั้นอยู่ทีนี้ในคน1คนมีโรคได้กี่โรคหลายโรคใช่ไหมนึกภาพออกว่าเราไปเก็บข้อมูลแล้วสมมุติเราเก็บข้อมูลเรื่องคอเนียก็มีเทอริเกียมมีคอเนียโอเพซิตี้มีเลนโอเพซิตี้มีดิสบวมมีแมคคูล่ามีดรูเซนมี RPE change มีนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว VA มันเป็นเบอร์12ก็เบอร์14คนไข้คนนี้ตายจากอะไรพอเราไปดูคัตเตอร์แลก yes พอเราไปดูDR yes ไปดูเทอริเกียม yes cause of blindness คือเห็นไหมฮะถ้าเราไม่ได้แพลนเอาไว้ตั้งแต่ต้นเราก็จะงงๆนะฮะเราไปดูไอ้ตัวตารางข้อมูลที่ใครชอบมาพรีเซนต์ให้เราว่าประเทศไทยมี blindness prevalence 0.59%เกือบ 50% เป็นคัตเตอร์แลกมันมาจากวิธีเก็บยังไงเนี่ยถูกไหมฮะถ้านับคัตเตอร์แลกทุกคนแล้วเอามาอินเตอร์เซ็กกับบลายเนี่ยพอนับคัตเตอร์แลกบวก DR บวกเทอริเกียมบวกเขาเนี่ยมันต้องได้เกิน110แต่พอไอ้นี่เขาจะพรีเซนต์เป็นพายกราฟแล้วรวมแล้วเป็น100แปลว่ามันต้องมีวิธีเก็บข้อมูลอะไรที่มากกว่านั้นนะฮะอันนี้ผมชี้ประเด็นเราคงไม่มีเวลาลงไปเรื่องของดีไซน์นิ่งตั้งแต่ในรายละเอียดแต่เราต้องเห็นประเด็นอะไรแบบนี้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่วางแผนนะเสร็จแล้วไม่ว่าเราจะวางแผนทำเคสเรคคอร์ดฟอร์มจะให้เก็บอันนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนั้นในความเป็นจริงเราจินตนาการสภาพจริงได้ไม่หมดนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีถ้างานเราสำคัญก็ไปไพลอตนะฮะพอไพลอตเสร็จเก็บข้อมูลแล้วมา adjust นะฮะ
เสร็จแล้ว Survey Team เราก็จะต้องดูว่า1ตัวสำคัญจะต้องมี General Manager นะฮะมีคนที่ไปควบคุมการ Registration ว่าคนนี้มาลงทะเบียนใช่คนใน Sample ของเราไหมอาจจะต้องมีคนซักประวัติไหม Interview ไหมมีคนวัด VA ไหมต้องการอะไรเราก็ว่าไปนะฮะพอนึกเสร็จเราก็จะเห็นภาพได้ว่าเฮ้ยงานของเราลงไปทีต้องมีทีมกี่คนนะฮะถึงเมื่อวานพออาจารย์ภูวัฒน์เขาเล่าให้ฟังผมถึงพยายามถามให้เห็นภาพว่าถ้าเราเก็บง่ายแบบ Lab Survey คนน้อยสุดมันยังต้องกี่คน ถ้าเราจะเก็บเอาอะไรแบบนี้หมดคนน้อยสุดต้องกี่คนแล้วเราจะนึกภาพต่อไปได้ว่างานของเราทำได้ไม่ได้แค่ไหนแล้วก็นึกภาพต่อไปได้ว่าแล้วถ้าเราไปเก็บมันจะเป็นศาลาวัดหรือมันจะเป็นอยู่ในพื้นโถงของโรงเรียนหรือมันจะเป็นสถานีอนามัยหรืออะไรเราจะแบ่งคนโฟลว์กันได้อย่างไรนะนึกภาพเสร็จแล้วเราก็ไปลองไพลอตพอไพลอตเสร็จปั๊บเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยอาจารย์คนมันไปแจมอยู่ตรงวัด VA เนี่ยถ้าเราไหวเราอาจจะต้องมี VA 2 สเตจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเราบอกว่าไปจากเบอร์ 1ไปเบอร์ 2ไอ้ป้ายเบอร์ 1เราเล็กนิดเดียวคนมองไม่เห็นแล้วหลงมั่วไปหมดเลยพอเราอย่างนั้นเสร็จปั๊บเราก็จะเริ่มเห็นภาพว่าเวลาเราลงไปทำจริงเราจะเป็นยังไงก็ดูvariable ที่เราจะไปเก็บไปอะไรเนี่ยมัน make sense ไหมมันทำได้ไหมมีปัญหาอะไรไหมตัวสำคัญนะอันที่2 case record form มีปัญหาไหมอันที่3 flow ที่เราฝันเอาไว้เนี่ยมันโอเคไหมต้องปรับอะไรไหมแล้วก็เช็คความเข้าใจพอลงไปทำจริงจะเห็นเลยว่าเฮ้ยคนในทีมที่ว่าเราซักซ้อมกันแล้วนะแล้วตอนไปไพลอตก็มักจะเป็นทีมตัวแกนกลางของเราลงไปด้วยซ้ำอย่างงงแล้วเวลาเราไปทำจริงฝากคนอื่นทำวันนี้มีคนที่มาช่วยเราอีก3คนมีคนทีมเดิมของเราอยู่4คนอย่างเงี้ยแล้วมันจะงงกันสักขนาดไหนพวกแบบนี้พอเราไปไพลอตปุ๊บเราจะมองเห็นนะฮะเสร็จแล้วพอเราปรับทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมในการทำเซอร์เวย์เราก็จะไปรีแพร์ก็เตรียมทีมดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะฮะเสร็จแล้วก็เตรียมเรื่อง Data Input นะฮะเตรียมเรื่องโลจิสติกบางทีเราบอกอยากจะได้วัด IOP ใช้มือคนวัดเดี๋ยวไปยุ่งแล้วมันไม่ชัดเจนเอาเครื่องออโต้เป่าลมดีกว่าแล้วเราจะเอาจากไหนเวลาเราจะไปลงตรงนั้นตรงนี้เราอยากได้ฟันดัสแคมเมล่าเราจะเอาจากไหนอย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องคิดถึงโลจิสติกในเรื่องต่างๆเอาไว้นะโลจิสติกเท่าที่เวลาประสบการณ์ผมทำนู่นทำนี่ก็จะเป็นเรื่องอันนี้1 สเก็ตดูงานหลักของเราทีมของเราจะยังไงบ้างเครื่องมือซัพพลายจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการคอมมูนิเคตกับสิ่งต่างๆเช่นตัว Survey Schedule เราก็จะบอกว่าอันนี้เราเตรียม Core Team อันนี้เราเตรียมCase Record Form อันนี้เราเตรียมทำความเข้าใจอะไรก็ว่าไปเราก็จะเห็นภาพทุกคนในทีมจะเห็นภาพสมมุติว่าเราเตรียมทีมว่าทีมเมมเบอร์ควรจะมีใครกี่คนเราก็นึกภาพแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยเราจะไปที่ลำปางเราจะไปที่หนองคายเราจะไปที่อะไรก็แล้วแต่จุดไหนเราเตรียมอะไรพร้อมไม่พร้อมเราอันนั้นไว้นะฮะพอเรามีตารางอะไรต่างๆเราก็จะเห็นมากขึ้นแน่นอนพอสมมุติว่าที่ลำปางอย่างเดียวไส้ในเราก็จะมีว่าในทีมเราต้องใช้หมออย่างน้อย2 คนมีชื่ออะไรบ้างติดต่อหรือยังจะเดินทางมายังไงแล้วก็มีพยาบาลกี่คนมีคนเจ้าหน้าที่กี่คนมีอะไรอย่างเงี้ยยุ่งไปหมดเลยนะฮะยิ่งงานของเราใหญ่เท่าไหร่ไอการดูแลพวกนี้จะต้องเก่งนะฮะจะต้องมีผู้จัดการที่เก่งมากเลยแล้วก็การคอมมิวนิเคชันอย่างน้อยในทีมเราไม่ชอบสื่อสารเป็นตัวอักษรก็คุยกันก็อะไรพอได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเราก็ต้องเข้าไปสำรวจในประชาชนเราก็ต้องมีการสื่อสารเข้าไปหาพื้นที่อันนี้ของผมไปขโมยของ WHO มาว่าเวลาเขาลงไปเขาก็จะมีการสื่อสารแบบนี้ไปเหมือนกันนะฮะแล้วก็เตรียมเรื่องของ equipment supply นะพอเราเตรียมทุกอย่างแบบนี้เสร็จถึงวันเราก็ลงไปเซอร์เวย์นะฮะลงไปเซอร์เวย์ตัวสำคัญเลยที่จะช่วยเราได้มากก็คือผู้จัดการการเซอร์เวย์ต้องน่ารักต้องมั่นใจคือคนประชาชนเข้ามาหาเราเนี่ยพ
เขาต้องเจอคนด่านหน้าคนนี้เขาต้องไว้ใจว่าเฮ้ยมันโอเคนะฮะต้องน่าเชื่อถือต้องอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเสร็จแล้วสิ่งสำคัญในเซอร์เวย์ก็คือว่าคนที่แบบไม่ยอมไม่อยากจะไอ้นู่นไอ้นี่อิดออดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเวลาถ้าเราคิดว่า response rate เป็นเรื่องสำคัญเราจะมีการเตรียมการเอาไว้เลยว่าปกติเนี่ยคนที่ไม่ค่อยอยากจะมา response เขาจะมีอันเนี้ยผมไม่ค่อยว่างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเราก็จะต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขาเลยบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเรามาทำเซอร์เวย์มันเป็นข้อมูลที่สำคัญของประเทศนะถ้าคนประเภทไม่ว่างแบบคุณเนี่ยซึ่งเป็นคนทำงานเป็นอะไรอยู่เนี่ยหายไปมันก็จะเป็นหายไปแบบเป็นซิสเต็มซึ่งเราแบบนี้เราเรียกว่าไบแอสเราต้องบอกเขาแล้วพยายามขยันขยอให้เขาเข้ามานะฮะผมไม่เอามาสำรวจอะไรก็ไม่รู้หรือว่าผมไม่อยากให้ข้อมูลเราก็ต้องบอกว่าข้อมูลคุณผมจะไม่เอาไปใช้ว่าเป็นนายชื่อนี้มีรายได้เท่านี้มีลูก3 คนแบบนี้หรืออะไรอย่างนั้นแต่เราจะเอาข้อมูลไปเป็นข้อมูลรวมในการนำเสนอข้อมูลส่วนตัวเราจะปกปิดอย่างดีเราก็ต้องให้ความมั่นใจคนแค่บางคนบอกแก่เกินไปนอนอยู่กับบ้านลำบากอย่างนู้นอย่างนี้เราก็บอกว่าก็นี่แหละเพราะเราไปทำเซอร์เวย์เราจึงไม่อยากตกหล่นคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยู่กับบ้านเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเซอร์เวย์ตรวจตรงนี้เสร็จเราวิ่งไปหาคุณที่บ้านก็อยากได้อะไรเป็นต้นลักษณะแบบนี้ถ้าเราเตรียมพร้อมไว้เราก็จะเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างครบนะฮะเพราะฉะนั้น WHO บอกว่าการเพิ่ม participation rate เนี่ยนะฮะก็คือบอกว่า 1. ให้ข้อมูลให้ชัดเจนนะฮะบอก community leader เอาไว้นะฮะเลือกเวลาที่ไปถ้าเราไปเลือกเวลาที่ทุกคนออกไปทำนาหมดหาคนไม่เจอหรือเลือกเวลาที่ทุกคนไม่อยู่อะไรหมดเลยมันก็จะลำบากนะฮะอธิบายให้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ตัวคุณสมบัติพิเศษของแมเนเจอร์สำคัญมากนะฮะแล้วก็ขั้นตอนอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าไปทรมานเขานะแล้วก็บางครั้งการให้ incentive เช่นไอการเข้าไปตรวจเนี่ยถือว่าเป็นการให้ตรวจตาแล้วบางทีเราก็ให้แถมยาไปหน่อยให้วิตามินถ้าเราหรูหน่อยให้แว่นหรืออะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะฮะแล้วก็ให้ความมั่นใจกับถ้าประชาชนกลุ่มคนเมืองก็ให้ความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลแล้วก็ถ้ามิสไปแล้วมันเป็นความสำคัญเราก็ follow up visit ถ้าใครฟังพี่วัฒนีเล่าว่าในการสำรวจคราวก่อนอย่างเงี้ยคนหายไปพอตอนเย็นเราต้องไปตามที่บ้านเราต้องไปอะไรอย่างนั้นอีกก็จะช่วยได้นะฮะเสร็จแล้วก็สำคัญที่สุดเลยในการเก็บ Data ก็คือ On-site เนี่ยพอตอนเย็นตอนบ่ายมีคน Manager นั่นแหละมาเช็คข้อมูลเฮ้ยลืมสัมภาษณ์ตรงนี้เฮ้ยลืมเก็บอันนั้นอันนี้ตอนที่เรายังอยู่ในพื้นที่เราเก็บให้ครบได้ถ้ารอให้ไอ้ฝ่ายลงข้อมูลแล้วเขาฟีดแบ็กกลับมาไม่ทันแล้วนะฮะเสร็จแล้วก็ไปเก็บข้อมูลการคลีนก็ดูว่าถ้ามันสำคัญก็ Double Entry ว่าเหมือนกันไหมอายุลบ3 ปีเป็นไปไม่ได้อายุ132 ปีเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเพศมี1กับ2และอันนี้เขียนว่า5มันก็เป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ยเราต้องไปเช็คอะไรพวกนี้อยู่นะฮะแล้วเราก็ดูว่าเอาข้อมูลไปใช้ได้อย่างไรแล้วก็ analysis อย่างที่บอกว่าไอตัวการเซอร์เวย์โดยส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันก็จะเป็น descriptive data ก็บอกข้อมูลแนวโน้มสู่ส่วนกลางซึ่งทำง่ายโปรแกรมทุกชนิดทำได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงแล้วเราอาจจะมีการเทียบไอความสัมพันธ์เพศหลักมีความแตกต่างไหมกลุ่มอายุแตกต่างไหมเศรษฐฐานะแตกต่างไหมหรืออะไรอย่างนั้นอีกนิดหน่อยซึ่งก็ทำง่ายเวลารีพอร์ตนะฮะดูรีพอร์ตว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะรีพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างในการที่เราเก็บมาได้แต่หลักการก็คือ kiss ให้จูบกับผู้อ่านเล็กน้อย keep it short and simple นะสมมุติเราดูไอ้ตลาดที่เราไปสำรวจครั้งก่อนเราก็พยายามจะบอกหมดเลย low vision 1 ตา low vision 2 ตา blindness 1 ตา blindness 2 ตาเวลาเราอ่านเสร็จเราก็จะต้องมาชัดเจนว่าblindness 1 ตา
แปลว่าอะไรมนุษย์ซึ่งมีตาข้างใดข้างหนึ่ง VA ต่ำกว่าหรือเท่ากับ5/200หรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วไอ้ blindness 1 ตาถ้าคนนี้เป็น blindness 2 ตาด้วยอันนี้นับรวมหรือนับแยกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องชัดเจนแล้วก็ให้คนอ่านเขาชัดเจนเขาก็จะง่ายขึ้นในการทำความเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเรานำเสนอเนี่ยเราต้องชัดว่าไอ้พวกแบบนี้เราบอกแต่ละแบบบวกกันแล้วอาจจะเกิน100หรือว่าพวกแบบนี้เป็นแต่ละอันไม่รวมกันเลยเป็นmutually exclusive แล้วรวมกันแล้วเต็ม100หรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องอ่านแล้วชัดนะฮะถ้าเราชัดตั้งแต่เราเป็นต้นไปแล้วเราก็พยายามสื่อสารให้ชัดต่อนะฮะสมมุติเราไปดูในรีพอร์ตที่ต่างประเทศเขารีพอร์ตเขาก็จะตัดใจมากเลยว่าเขาจะต้องกลั่นกรองข้อมูลลงมาให้เหลือแบบ simple สุดนะฮะแล้วส่วนใครอยากได้ข้อมูลละเอียดขอไปหรือว่าไปอยู่ในภาคผนวกด้านหลังไปนะฮะอันนั้นก็พูดทั้งหมดให้เห็นภาพของการทำเซอร์เวย์ระหว่างนี้มีใครงุนงงหรือว่าอยากจะเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติมหรืออยากจะถามหรืออยากจะอะไรไหมฮะ